ต่อครับดันที่โนโทครับรถหน่อยเอาออกมาจากบ่องลมให้ครับรถใหญ่ปั๊บต่อครับเฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้รถใหญ่ไปได้ถึงขั้นแล้วครับมาที่เนี่ยว่าถึงขั้นครับรันแบบไม่เหยียบเลยครับลองเครื่องวันนี้ลองบ้างครับไม่มีเดิมๆครับไม่ได้ปรับแต่งอะไรคันครับคือคันโอ้ยเบี้ยวเสียวแล้วโค้งแล้วเห็นเส้นแล้วเนี่ยเห็นเงินเส้นแล้วยิงกับวงเบียมครับพี่น้องเบียมรอแลครับลมกับพอลมข้างหน้าเริ่มโค้งครับ เ
สู้ๆครับเสียยาครับของเสียยา